สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Zonite Prequel สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับบิวเบื้องต้นนะครับของอาชีพเรนเจอร์อีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเส้นทางสู่อาชีพเรนเจอร์นะครับในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมนะครับก่อนอื่นนั้นครับผมจะพามาดูในการอัพสกิลกันก่อนนะครับตอนนี้ผมอัพสกิลแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถอัพสกิลนะครับตามผมได้เลยนะครับในช่วงตรงนี้นะครับในส่วนสกิลนี้นะครับเราก็จะใส่สเปคแบบนี้นะครับอันนี้นะครับก็ใส่สเปคแบบนี้และอันนี้นะครับก็ใส่สเปคแบบนี้นะครับสามารถใส่ตามนี้ได้เลยนะครับดาเมจก็ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับส่วนในปุ่มลัดนะครับก็เซตตามนี้ได้เลยนะครับถ้าทุกคนนะครับได้รับอีเมลนะครับของตัวเกมที่เขาแจกไล่ออโต้มาแล้วนะครับก็สามารถมาเซตไล่ออโต้ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะมีไล่ออโต้เลเวล1นะครับก็คือใส่สกิลได้1อันนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะใส่สกิลไหนนะครับก็เปิดใช้ได้เลยได้1อันนะครับถ้าอยากได้เลเวล2เลเวล3ก็ต้องทำเควสไปตามเนื้อเรื่องของบทนะครับส่วนในปลุกพลังนะครับก็จะใช้เป็นปลุกพลังอันนี้ส่วนต่อไปนะครับผมก็จะพามาดูนะครับในส่วนของพันธะนะครับหรือว่าฟาสโตนนะครับเราก็จะเซตเป็นแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าเราต้องไปฟาร์มหาเลยนะครับว่าจะเอาพันธะสีอะไรนะครับสีทองสีแดงนะครับตอนนี้ผมอยู่ระดับสีแดงแล้วนะครับก็สามารถไปฟาร์มหาได้นะครับและในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเสริมพลังให้กับอุปกรณ์ของเราด้วยนะครับพยายามฟาร์มหาเศษนะครับเพื่อมาอัพอุปกรณ์เสริมพลังตรงนี้นะครับให้อันดับมันเพิ่มขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไปปลดล็อก Echo นะครับ Echo เราก็จะใส่ของได้ด้วยนะครับถ้าเราปลดล็อก Echo ตามระดับที่เขากำหนดไว้นะครับก็จะสามารถใส่อุปกรณ์ได้4ชิ้นตอนนี้ผมใส่ได้2ชิ้นอยู่นะครับก็ต้องเลเวล24นะครับถึงจะปลดล็อกได้อีก1อันและต่อไปนะครับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับใส่เป็นผมสีดำ4อันและในส่วนความสามารถนั้นครับเซตตามนี้ได้เลยนะครับด้านบนผมจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นพลังโจมตีนะครับเปอร์เซ็นต์คินะครับความเสียหายขั้นสูงแม่นยำนะครับแล้วก็ความเสียหายปลุกพลังนะครับส่วนในทางด้านขวาก็จะมีแค่ไม่สนใจป้องกันศัตรูนะครับกับความเสียหายคริติคอลนะครับแค่นั้นเองส่วนอันล่างสุดนะครับจะเป็นโหมดนี้นะครับโหมดนี้ต้องผ่านหอวานนะครับประมาณ350นะครับชั้นที่350มันก็จะเปิดโหมดนี้มานะครับเราจะสามารถใส่อุปกรณ์เพิ่มได้นะครับแต่ว่าต้องไปฟาร์มหาในดันเจียนเอโอนิกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับต้องเข้ามาที่ท้าทายนะครับแล้วก็เสียงสะท้อนเอโอนิกนะครับอันนี้เราจะสามารถหาอุปกรณ์ที่ไปใส่ในโหมดเมื่อกี้ได้นะครับในส่วนอันแรกก็จะเป็นระดับอีพิกก็เป็นระดับเริ่มต้นที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเราทุกคนก็สามารถเล่นได้ฟรีๆนะครับทุกๆวันได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากเล่นเพิ่มเติมก็ต้องใช้เป็นลูกแก้วของมันนะครับที่ในการเล่นนะครับผมจะเข้าเป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะครับว่าเล่นแบบไหนนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่ก็ทำได้นะครับข้อดีของการที่เราเปิดไล่ออโต้ไว้นะครับคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับยืนเฉยๆก็สามารถฆ่ามอนได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับไม่ต้องเมื่อยมือในการคลิกปุ่มนะครับอันนี้ผมยืนเฉยๆนะครับรอประตูเปิดแค่นั้นเองพอประตูเปิดนะครับเราก็เข้าไปชั้นที่2นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับยืนเฉยๆนะครับเพราะว่าในโหมดนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับใครๆก็น่าจะผ่านได้ทั้งหมดนะครับพอเป็นช่วงเริ่มต้นที่ตัวเกมก็ต้องการให้เราหาอุปกรณ์ไปใส่อยู่แล้วนะครับเราก็รอประตูเปิดนะครับพอประตูเปิดก็เข้าไปชั้นที่3นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือฆ่ามอนในชั้นนี้ให้หมดรอประตูเปิดนะครับก็จะไปถึงชั้นสุดท้ายนะครับชั้นที่4
ถ้ามอนมันเริ่มฆ่ายากขึ้นนะครับให้เราเดินด้วยนะครับเพราะว่าการเดินมันก็จะเพิ่มพลังให้เราด้วยเพราะเรามีรองเท้าพอมาถึงชั้นที่4นะครับก็ทำการฆ่ามอนให้หมดนะครับในนี้ข้อดีของสายนี้คือสกิลมันจะลิงก์ไปมาเองเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องกดสกิลอะไรมากมายนะครับแต่ว่าข้อเสียคือถ้ามอนมันเยอะเกินไปมันจะเบาลงนะครับดังนั้นเราควรจะฆ่ามอนให้ไม่เยอะเกินไปเราควรจะถอยหลังนะครับให้อยู่ไกลๆไว้นะครับยิ่งไกลดาเมจจะยิ่งแรงพอเราฆ่านะครับมอนในนี้หมดนะครับบอสก็จะเกิดก็ให้เราทำการกำจัดนะครับบอสในนี้ให้หมดแค่นั้นเองนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลมาแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาครับหรือว่าจะใช้สกิลพิเศษก็ได้นะครับใช้สกิลพิเศษก็จะฆ่าไวขึ้นแต่ข้อเสียคือมันจะเป็นบั๊กแบบนี้คือลำแสงจะไม่ออกแล้วนะครับเราต้องมาทำการเปิดปิดที่ปุ่มไล่ออโต้ใหม่นะครับให้ลำแสงออกมาใหม่แบบนี้นะครับถ้าเกิดในกรณีที่เป็นบั๊กนะครับให้แก้แบบนี้ส่วนใหญ่นานๆทีจะเกิดครั้งหนึ่งนะครับเวลาเรากดใช้สกิลพิเศษแล้วจะเป็นบั๊กเพราะว่ามันอาจจะเป็นบั๊กของการไล่ออโต้นะครับแต่ถ้าเรากดเองจะไม่เกิดขึ้นนะครับจะเกิดขึ้นเฉพาะการไล่ออโต้พอเราฆ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ของแบบนี้มาครับจะเป็นของรางวัลที่เราเอาไปใส่ในโหมดของเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปอีกทีนึงนะครับเราก็ไปดูนะครับในโหมดของเอโอนิกเมื่อกี้นะครับเราเข้ามาที่โหมดนี้นะครับเราจะสามารถปลดล็อกในส่วนต่างๆของเราได้โดยใส่อุปกรณ์ที่เราฟาร์มได้มานะครับถ้ามันมีอุปกรณ์มันก็จะเปิดเป็นตัวถ้ามันมีอุปกรณ์นะครับมันจะบอกแบบนี้นะครับเลือกแล้วแบบนี้นะครับเราสามารถเลือกได้แต่ในสายเรานะครับเราควรที่จะเอาเป็นบอสเมดูซ่าจะดีที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็ใส่เท่าที่ใส่ได้ไปก่อนพอเราเปิดโหมดนี้นะครับดาเมจเราจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับแค่เราใส่ของไม่ตรงนะครับดาเมจยังเพิ่มขึ้นเลยถ้าเราใส่เป็นของบอสเมดูซ่าดาเมจเราน่าจะพุ่งไปไกลกว่านี้นะครับและในส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับตอนนี้ผมมีแค่นี้อยู่นะครับก็ส่วนหลักๆนะครับคืออันนี้นะครับฟันเฟืองแห่งชีวิตอันนี้คือมันเป็นของหลักนะครับที่เราต้องใช้อยู่แล้วผมก็เลยทำเป็นบวก7ไว้เลยนะครับแล้วก็เสื้อนะครับได้มาแล้วนะครับก็เป็นบวก7เช่นกันของหลักๆนะครับเราทำเป็นบวก7ไว้เลยแต่ถ้าของอะไรที่เราจะเปลี่ยนนะครับเราก็บวกแค่4ก็พอนะครับส่วนในอาวุธอันนี้ยังหาไม่ได้นะครับดวงเนตรอสรพิษนี่ก็หาไม่ได้นะครับถ้าได้ก็บวก7ไว้เลยนะครับในส่วนหมวกนะครับส่วนแหวนส่วนสร้อยส่วนรองเท้าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนะครับเป็นของระดับเอ็นเกมนะครับแต่ตอนนี้เราจะใส่พวกนี้ไปก่อนนะครับเราควรที่จะบวก4ไว้เลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มความสามารถให้กับเรานะครับถ้าคนที่ใส่แล้วไม่บวกนะครับดาเมจจะเบานะครับถ้าใครอยากดาเมจเพิ่มขึ้นให้บวกด้วยนะครับในส่วนสร้อยส่วนแหวนก็เอาเป็นพวกเปอร์เซ็นต์คีนะครับความเสียหายคีเป็นหลักส่วนรองเท้านี่ก็ผมก็ใส่เป็นสีม่วงอันนี้ก่อนนะครับในส่วนฟาสโตนอันนี้ก็เซตเป็นแบบนี้อยู่เลยนะครับจะเน้นเป็นเด้งกลับนะครับลูกศรชั้นดีหลายนัดนะครับฝ่าวงล้อมนะครับใส่ไม่ยั้งพวกนี้นะครับคือหลักๆเป็นแบบนี้ในส่วนที่มันเกินมาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวในส่วนต่อมานะครับผมจะพามาที่ในส่วนของการฟาร์มของกันแล้วกันนะครับสถานที่ฟาร์มของอันดับแรกของเราที่จะเข้านะครับคือวงกฏนะครับของแพนโดร่านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับความยาก3แล้วนะครับถ้าใครระดับความยากยังไม่ถึงนะครับก็ต้องฟาร์มให้ถึงนะครับโดยการดันหอวาให้ถึงตามระดับที่เขากำหนดไว้นะครับเราก็เข้ามาที่แมปต่างๆนะครับมันจะบอกไว้ว่าพันธะนะครับที่จะดรอปนะครับเป็นพันธะอะไรบ้างนะครับสีอะไรนะครับตอนนี้เป็นสีแดงนะครับชั้น3แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเสื้อนะครับก็ดรอปด้วยนะครับถ้าเราฟาร์มก็ได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับ
เราก็ลองคลิกดูที่แมปต่างๆนะครับว่าเราอยากได้พันธะอะไรและก็อุปกรณ์อันไหนนะครับอย่างเช่นหมวกก็มีนะครับหมวกตัวนี้เห็นเขาก็ใส่กันเหมือนกันนะครับหรือแมปนี้นะครับก็มีเสื้อเช่นเดียวกันนะครับใครอยากได้เสื้อนะครับก็มาประมาณแมปพวกนี้นะครับหมวกตรงนี้ก็ได้นะครับหมวกอันนี้ก็มีนะครับพันธะเด้งกลับอะไรพวกนี้ก็หาได้นะครับจากแมปพวกนี้นะครับแต่แมปพวกนี้นะครับเวลาเราฟาร์มมันจะนานมากนะครับเพราะมันกว้างเราจำเป็นที่จะต้องมีเวลาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับในการเข้ามาฟาร์มนะครับเข้าเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่มีวันหมดนะครับจะเข้าตลอดเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่เราจะขยันฟาร์มขนาดไหนนะครับสังเกตดูที่ตัวอย่างนะครับที่ผมวงกลมไว้ในนี้นะครับอันนี้คือเราเข้ามาอยู่ในวงกฏแล้วนะครับพอเราจบเกมนะครับหรือว่าเราเคลียร์มอนจนหมดแล้วนะครับจะเห็นว่าตรงนี้คือแพ็ครางวัลนะครับที่เราจะได้นะครับพอเราเสร็จภารกิจแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับกังหันไล่ความมืดนะครับพอเรากดไล่ความมืดเสร็จมันก็จะทำการดรอปอุปกรณ์ต่างๆที่เราหามาได้นะครับในเขาวงกฏนี้นะครับเราก็สามารถเก็บนะครับแล้วก็จะมีพวกพันธะต่างๆครับอุปกรณ์ต่างๆให้เราด้วยนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะเสร็จสิ้นนะครับในการเข้าเขาวงกฏแพนโดร่าเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนต่อไปที่เราจะมาต่อกันนะครับคือท้าทายตรงนี้นะครับก็จะมาดันหอวานั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนที่ยากที่สุดในเกมนี้นะครับตอนนี้ผมดันไปได้แค่390นะครับอีกอันเดียวก็จะถึง400แล้วถ้าหากด่านไหนนะครับที่เราไม่ไหวนะครับหรือว่ามันยากเกินไปให้เราลดระดับขั้นลงมาเรื่อยๆนะครับเรามาดูนะครับว่าด่านไหนที่เราไหวนะครับให้ตีด่านนั้นเพราะแต่ละด่านนะครับความยากง่ายไม่เท่ากันนะครับเกราะป้องกันของมอนก็ไม่เท่ากันด้วยดังนั้นถ้าเราอยากจะก้าวข้ามผ่านมันไปนะครับเราควรที่จะเลือกด่านให้เหมาะสมนะครับกับความสามารถของเราด้วยสำหรับในส่วนอันนี้ก็เป็นการกำจัดบอสนะครับอันนี้เราก็เลื่อนตามขั้นที่เราทำได้เลยนะครับต่อไปเป็นทรัพยากรด้านล่างสุดตรงนี้นะครับในส่วนตัวนี้เราก็จะมาทำการกำจัดนะครับสโกกุลนะครับพอกำจัดเสร็จแล้วเราก็จะได้รับรางวัลมาอันนี้เราก็ต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ3ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเราก็กำจัดได้อยู่นะครับง่ายๆทุกๆวันนะครับถ้าเรามีใบนะครับคล้ายๆเป็นขนนกสีทองนะครับในการเข้าทุกครั้งด้วยนะครับเราจะเลือกเป็นคูณ1ก็ได้นะครับเวลาเรากำจัดเสร็จนะครับคูณ2คูณ3นะครับผมก็เลือกเป็นคูณ3นะครับแต่ใช้ใบเยอะอยู่เหมือนกันครับ120เลยนะครับของรางวัลก็มีมากมายนะครับเป็นของขั้นเอ็นเกมทั้งนั้นเลยนะครับที่เราต้องการด้วยแต่มันก็ค่อนข้างที่จะดรอปยากอยู่เหมือนกันนะครับพอดรอปมาเห็นว่าเรามีนะครับ7ดาวมาด้วยเหมือนกันนะครับอันนึงมันก็จะทำการสุ่มนะครับแล้วแต่ดวงนะครับอันนี้แต่เราก็ทำทุกวันได้นะครับอันนี้ถ้าเรามีขนนกสีทองเยอะนะครับก็สามารถลงได้บ่อยๆเลยก็ได้นะครับจะเห็นว่าได้เป็นแหวนปลอกนิ้วมรกตนะครับ7ดาวนะครับมา1อันมีเปอร์เซ็นต์คีติคอนมีความเสียหายคีด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ชั่วคราวได้เหมือนกันนะครับถือว่าดีอยู่นะครับส่วนเสื้อพวกนี้ผมได้มาเยอะเหมือนกันครับ2อันนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็ไม่ใช่อันที่เราต้องการทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าอันที่ต้องการก็คืออันที่ดรอปยากนั่นเองต่อไปนะครับอันที่ฟาร์มอันต่อไปก็คือขุดเหมืองนั่นเองนะครับเราก็จะทำการขุดเหมืองตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล6แล้วนะครับมันก็จะมาตันอยู่ที่เลเวล6นะครับตอนนี้จะก้าวขึ้นเลเวล7จะต้องไปดันหอวาเพิ่มขึ้นอีกนะครับดังนั้นเราก็ฟาร์มที่เลเวล6ง่ายๆสบายๆไปก่อนกันแล้วกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลูกชาตินะครับเพื่อจะฟาร์มหาลูกตานี้นะครับหรือใครอยากได้ตัวนี้นะครับก็มาที่บอสเมดูซ่าไฟตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นฟันเฟืองนะครับส่วนผมจะมาหาที่สวนลูกชาติเพื่อเอาแกนลูกตาอันนี้นะครับก็ดรอปยากอยู่เหมือนกันครับตีไปหลายครั้งก็ยังไม่ได้นะครับในส่วนเมืองนี้นะครับเราต้องทำการฟาร์มนะครับใช้เวลานานเป็นอย่างมากนะครับค่อยๆฟาร์มไปหาของไปเรื่อยๆนะครับและในส่วนของปริศนาเอโอนิกอันนี้นะครับที่เป็นนาฬิกาทรายอันนี้นะครับผมได้ทำการสอนไปแล้วในซีซั่นที่แล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ
วิธีการลงวิธีการหาของภายในนี้นะครับจะหาง่ายกว่าในการขุดเหมืองธรรมดาด้วยนะครับยังไงก็ลองย้อนกลับนะครับไปดูคลิปอันเก่านะครับของซีซั่นที่แล้วที่สอนไปแล้วนะครับและในที่สุดท้ายนะครับที่เราจะหานะครับคือโหมดเฮลซาอันนี้นะครับโหมดเฮลซานั้นจะแบ่งเป็นระดับต่างๆด้วยนะครับทำไมเราถึงต้องลงนะครับโหมดเฮลซาเพื่อหานะครับเศษอีบอลนะครับมาอัพแผนผังอันนี้นะครับต้องทำการอัพให้ครบนะครับถ้าเราอัพตรงนี้ครบนะครับเราจะทำการฟาร์มในโหมดเฮลซาได้ง่ายขึ้นเป็นอย่างมากนะครับเพราะแต่ละระดับต่างๆที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีความเสื่อมสภาพของเฮลซาค่อนข้างที่จะสูงนะครับแป๊บเดียวนะครับเกือบเต็มเราจะตีมอนไม่เข้านะครับดังนั้นเราควรที่จะต้องหาเศษอีบอลนะครับเพื่อมาอัพแผนผังตรงนี้ให้ครบทุกอันด้วยนะครับดังตัวอย่างนี้นะครับผมจะเข้าในของแมปสุสานเฮาเซียนอันนี้นะครับเพราะว่าในแมปนี้นะครับเศษอีบอลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่ามันมีมอนตัวเล็กๆเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทำให้เราสามารถฟาร์มเศษอีบอลได้ไวนะครับก็จะมาฟาร์มในแมปนี้ซ้ำๆนะครับหลาย10ครั้งหลายร้อยครั้งด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่จะอัพแผนผังตารางเมื่อกี้ให้ครบนะครับยังไงก็ต้องลงมาฟาร์มกันด้วยนะครับอย่าทิ้งในโหมดเฮลซาอันนี้เพราะว่ามันจะมีของที่ซ่อนอยู่ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นของระดับเอ็นเกมอยู่หลายอันเหมือนกันรวมทั้งตู้เสื้อผ้าต้องมนนะครับเสื้อที่หายากหาเย็นนะครับก็ดรอปในโหมดเฮลซาเลเวล8ดังนั้นเราควรที่จะเล่นนะครับให้ถึงเลเวล8ให้ได้เลยนะครับเราก็ทำการเดินแบบนี้นะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับหาเศษอีบอลครั้งแล้วครั้งเล่านะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ย่อยๆนะครับดังนั้นใครมีเวลาว่างนะครับต้องมาลงนะครับโหมดเฮลซาถ้าเราไม่ไหวแล้วก็อยู่ที่ระดับประมาณ 4-5 นะครับประมาณนี้ไปก่อนถ้าไหวเก่งขึ้นนะครับก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราควรที่จะลงอันที่ไหวนะครับเพราะว่าระดับความเสื่อมสภาพมันไวนะครับถ้าใครตีช้านะครับมันจะเต็มไวถ้าถึงระดับที่90-99เมื่อไหร่ก็ออกเลยนะครับตีไม่เข้าเด็ดขาดนะครับเล่นใหม่เลยจะง่ายกว่าจะเห็นว่าเวลาเรากำจัดบอสนะครับมันจะได้เศษอีบอลค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับรอบหนึ่งนะครับก็ได้หลาย10อันอยู่เหมือนกันลงหลายๆรอบนะครับเราก็จะได้เยอะยิ่งเราไปอัพตารางเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะดรอปเศษอีบอลให้เยอะเท่านั้นนะครับแต่ละอันนะครับในตารางนี้นะครับมันจะระบุไว้เลยนะครับว่ามันเพิ่มอะไรให้กับเรานะครับในอันสุดท้ายนะครับมันจะเพิ่มโอกาสที่จะดรอปอุปกรณ์ในดันเจี้ยนนี้นะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเราควรที่จะอัพให้จนถึงอันสุดท้ายอันนี้เพื่อที่จะได้ไอเทมนะครับระดับเอ็นเกมเสื้อนะครับตู้เสื้อผ้าต้องมนนะครับที่หายากหาเย็นนะครับส่วนต่อไปนะครับผมจะพามาดูโคเด็กนะครับเป็นที่ดูนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับนะครับดรอปที่ดันเจี้ยนไหนกันบ้างนะครับเรามาดูตรงนี้ได้เลยครับอย่างเช่นตู้เสื้อผ้าต้องมนอันนี้นะครับเราสามารถกดที่เตรียมนะครับแล้วกดรับนะครับมันก็จะบอกว่าของชิ้นนี้นะครับดรอปที่ไหนกันบ้างนะครับจะเห็นว่าโหมดเฮลซาครับเลเวล8ขึ้นไปนะครับเขาวงกดแพนโดล่าก็ดรอปนะครับเราสามารถมาดูได้นะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการอันนี้นะครับมันดรอปที่ไหนกันบ้างนะครับสามารถมาดูได้ที่โคเด็กนะครับก็จะเป็นแหล่งศูนย์รวมนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนดรอปที่ไหนกันบ้างหรือว่าในเกมนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรเราสามารถมาดูได้นะครับมีทั้งขั้นที่เป็นสีลุ้งเรืองแสงแบบนี้ด้วยนะครับสีลุ้งม่วงนะครับเรืองแสงอันนี้ก็จะเป็นขั้นระดับสุดยอดแล้วนะครับของซีซั่น8นี้นะครับก็สามารถมาดูได้ครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในโคเด็กนะครับเราสามารถเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับว่าเป็นรองเท้านะครับเราก็มาดูรองเท้าที่เราต้องการอย่างเช่นรองเท้านักล่าอันนี้นะครับก็ดรอปที่เหมืองเอโอนิกนะครับเลเวล8ขึ้นไปนะครับคือขุดเหมืองนั่นเองนะครับขุ
ขุดเหมืองเลเวล8นะครับบอกด้วยนะครับว่าหลุมกระเทาะนะครับในเลเวล8นะครับเราสามารถดูได้ว่ามันดรอปที่แมปไหนด้วยนะครับโหมดเฮลซาก็ดรอปนะครับเลเวล6ขึ้นไปนะครับก็สามารถมาดูของต่างๆได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนสร้อยนะครับสร้อยคอหัวใจนะครับที่เราต้องการนะครับว่าดรอปจากที่ไหนกันบ้างครับขุดเหมืองนะครับเลเวล8นะครับเฮลซานะครับเลเวล6แล้วก็ดันเจียนอื่นๆนะครับมันจะง่ายมากนะครับถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับว่าของชิ้นไหนที่หายากๆเลยนะครับมันดรอปที่ไหนกันบ้างเราจะเห็นว่าอย่างสร้อยอันนี้ดรอปยากมากครับเขาวงกตแพนโดล่าอย่างนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับมือใหม่นะครับมือเก่านะครับที่ต้องการเล่นอาชีพเรนเจอร์แล้วไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มที่ไหนกันบ้างนะครับของชิ้นไหนหาจากตรงไหนนะครับเราจะดันหอวาได้อย่างไรนะครับอุปกรณ์นั้นอุปกรณ์ชิ้นนี้เราหาได้จากตรงไหนก็สามารถมาดูได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเราก็พยายามดันหอวานะครับหอวาคือสิ่งที่จะปลดล็อกนะครับในโหมดต่างๆนะครับโหมดต่างๆนั้นจะขึ้นกับหอวาตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ดันเลยมันก็จะไม่ปลดล็อกในส่วนอื่นๆแต่ถ้าเราปลดล็อกหอวาขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในโหมดอื่นๆที่เราไม่ปลดล็อกมันก็จะปลดล็อกไปในตัวได้ด้วยนะครับดังนั้นหอวาจะเป็นแหล่งที่ควรจะทำอันดับแรกเลยนะครับเราก็มาส่องดูนะครับว่าท็อปเซิร์ฟครับตอนนี้เขาไปกันถึงไหนแล้วนะครับจะเห็นว่าเขาไปจนถึงเสื้อสีลุ้งนะครับสีลุ้งม่วงกันแล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะตามเขาทันได้เมื่อไหร่นะครับยังไงเราก็ต้องพยายามนะครับเน้นการฟาร์มนะครับเน้นการขยันหาของไปเรื่อยๆนะครับสักวันหนึ่งเราก็จะไปถึงเหมือนเขาได้นะครับถ้าอยากไปถึงอย่างเขาไวๆต้องเติมนะครับสงสัยจะเติมหนักอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะถึงขั้นอันนี้ได้นะครับอย่างเราถ้าเป็นสายฟรีนะครับหรือว่าเติมน้อยก็เน้นลูกขยันนะครับขยันไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็จะประสบความสำเร็จกันเองนะครับยังไงคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับตอนเพื่อนไม่มากก็น้อยยังไงก็รอติดตามชมนะครับในคลิปหน้านะครับว่าเราจะมีการอัปเดตนะครับตัวละครเรนเจอร์นะครับของเราไปถึงไหนกันแล้วนะครับได้อุปกรณ์ขั้นเอ็นเกมมาหรือยังนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะทำคลิปมาอธิบายให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันเขานะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ